วัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับเอกธนันท์ เกษรบัวครับวันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าไอ้ challenge ต่างๆกับการ manage Airbnb ที่เมืองไทยจากแคนาดาเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับเผื่อเพื่อนๆที่สนใจจะ manage Airbnb จากต่างประเทศเหมือนผมบ้างเนี่ยจะได้รู้แล้วก็เตรียมตัวว่ามันจะมีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องปวดหัวแล้วก็ต้องวางแผนล่วงหน้าให้ดีเรื่องแรกเลยครับธุรกิจ Airbnb เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำความสะอาดเพราะว่าเราสามารถ manage ทุกอย่างได้ออนไลน์ผ่าน Airbnb ใช่ไหมสมมติว่าเรามีห้องอย่างผมมีคอนโดอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมก็สามารถสร้าง listing อยู่ใน Airbnb ผมก็สามารถทำ marketing เขียน description เซตราคาอะไรต่างๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยผมสามารถทำเองจากที่ไหนก็ได้จากที่เมืองไทยก็ได้หรือว่าจากที่แคนาดาก็ได้ใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำไม่ได้ถ้าเกิดผมอยู่แคนาดาก็คือทำความสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความสะอาดเนี่ยเป็น core business activity กับธุรกิจ Airbnb เลยทีเดียวเพราะว่าก่อนที่ guest จะเข้าไปพักเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้อง expect ว่าห้องนั้นต้องสะอาดน่าอยู่พร้อมอยู่ถ้าเกิดเขาเข้าไปแล้วห้องฝุ่นเคลอะหรือชักโครกล้างไม่เกลี้ยงหรือเตียงยังไม่ได้จัดเขาก็คงไม่แฮปปี้แน่นอนใช่ไหมครับทีนี้มัน challenge ยังไงครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเมืองไทยแม่บ้านเยอะแยะไม่เห็นจะน่ามีปัญหาอะไรเลยผิดครับการทำความสะอาด Airbnb มันไม่เหมือนการทำความสะอาดเหมือนบ้านของเราทั่วไปอย่างแรกก็คือมันไม่ใช่แค่ทำความสะอาดแบบแค่ปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำแล้วก็จบนะฮะการทำความสะอาด Airbnb เนี่ยมันจะต้องมีการซักผ้าด้วยซักผ้าปูที่นอนซึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่มากใช่ไหมฮะแม่บ้านทั่วไปเนี่ยจริงๆมันมีบริษัทแม่บ้านบริษัทรับทำความสะอาดเนี่ยเยอะครับในแต่ละตึกในแต่ละคอนโดเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาก็จะมีแม่บ้านของเขาอยู่แล้วด้วยซึ่งใช่ครับเราอาจจะจ้างเขามาทำความสะอาดให้เราก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่รับซักผ้าปูที่นอนเลยหรือเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เราใช่ไหมครับเพราะนั้นนี่คือปัญหาหลักว่าอยู่ดีๆเราจะไปจ้างแม่บ้านของตึกหรือแม่บ้านทั่วไปที่รับจ็อบฟรีแลนซ์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเพราะนั้นเรื่องแม่บ้านเนี่ยเราจะต้องมีแม่บ้านที่อย่างน้อยเราไว้ใจได้หรือเป็นคนของเราเองอาจจะเป็นญาติของเราเองหรือคนสนิทของเราที่เมืองไทยหรือเราอาจจะไปจ้างบริษัทที่เขา manage Airbnb อยู่แล้วให้มาช่วยเราทำก็ได้มีบริษัทหลายบริษัทที่เมืองไทยนะที่เขารับ manage Airbnb อยู่แล้วซึ่งก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราอาจจะไปติดต่อเขาว่าโอเคถ้าเกิดเราให้เขามาทำความสะอาด Airbnb ให้เราเขาจะคิดยังไงให้เขาดูแลเรื่องการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วยเลยก็คืออาจจะให้เขาเอาผ้าปูที่นอนของเขาเนี่ยสะอาดมาแล้วก็เปลี่ยนกลับไปซึ่งผมจะบอกว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่แม่บ้านเนี่ยเขาก็จะคิดเป็นเวลาเพราะนั้นก็ไม่อยากจะอยู่นานก็ไม่อยากจะอยู่รอจนกระทั่งผ้ามันแห้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความสะอาด Airbnb ที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะเก็บผ้าสะอาดไว้ที่แม่บ้านอยู่แล้วแต่อย่างผ้าเช็ดตัวอะไรต่างๆควรจะอยู่ที่แม่บ้านเพราะฉะนั้นแม่บ้านเขาเก็บไว้แล้วเวลาเขามาถึงปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเอาของใหม่ใส่แล้วก็ของเก่ากลับเก็บไปซักได้เลยอย่างที่สองมันไม่ใช่ทำความสะอาดอย่างเดียวมันจะต้องมีในเรื่อง replenishment เพราะว่า Airbnb หรือว่าเช่าระยะ medium term เนี่ยเป็นรายเดือนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้อง provide supply ต่างๆให้เขาด้วยอะไรเช่นอะไรบ้างอาจจะเป็นยาสระผมสบู่ใช่ไหมครับ replenishment ในเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำอะไรพวกนี้บางที่ถ้าเกิดเราอยากจะ go above and beyond เราอาจจะเสนอมีกาแฟด้วย coffee อะไรต่างๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือของที่มันอาจจะมองไม่เห็นหรือคิดไม่ถึงอย่างเช่นรีโมทแอร์รีโมททีวีหรือว่าฐานของที่ล็อกประตูอัตโนมัติอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเวลาผ่านไปมันอาจจะหมดได้นะหรือแม้แต่ไฟหลอดไฟอะไรต่างๆที่มันอาจจะขาดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าแม่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่เข้าไปทำความสะอาดอย่างเดียวหน้าที่ของแม่บ้านก็คือจะต้องเข้าไปดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยไปเติมว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องหรือเปล่าและที่สำคัญกว่านั้นนะฮะก็คือต้องเข้าไปเช็คด้วยว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่าถูกต้องไหมครับ Airbnb แน่นอนครับถ้าเกิดลูกบ้านทำอะไรเสียหาย Airbnb จริงๆเขารับผิดชอบอยู่แล้วแต่เราก็ต้องแจ้งเขาว่ามันมีอะไรเสียหายบ้างเราก็ถ่ายรูปส่งหลักฐานมีการอธิบายอะไรต่างๆ
ถ้าเกิดเลยไปเกิน2อาทิตย์ Airbnb ก็จะไม่รับผิดชอบแล้วถือว่าเรารายงานช้าเกินไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่บ้านเป็นส่วนสำคัญมากไม่ใช่แค่ทำความสะอาดอย่างเดียวแต่การซักผ้าด้วยการเติมของต่างๆที่มันมีการใช้แล้วหมดไปมีการรายงานสิ่งของเสียหายนะซึ่งอย่างที่ผมบอกเราต้องมีคนรู้จักที่ไว้ใจได้จริงๆแล้วก็เขียนเช็คลิสต์ให้เขาว่าโอเคเราต้องทำยังไงบ้างต้องการอะไรบ้างหรือจ้าง Airbnb Management ที่เมืองไทยให้ช่วยเราตรงนี้สิ่งที่2ที่สำคัญในการmanage Airbnb จากต่างประเทศก็คือคนที่รับเช็คอินเช็คเอาท์นะจริงๆแล้วเนี่ยคอนโดหลายๆคอนโดเนี่ยสามารถทำเซลฟ์เช็คอินได้นะเดี๋ยวนี้คอนโดที่เมืองไทยใหม่ๆเนี่ยเขามีระบบเฟสสแกนคืออะไรก็คือเราส่งรูปของแขกไปให้นิติและนิติก็จะเอารูปเนี่ยไปลงไว้ในระบบพอแขกมาถึงเนี่ยก็แค่ใช้หน้าในการเข้าห้องได้เลยถ้าเกิดเราทำกับคอนโดแบบนี้ก็ง่ายครับเราก็สามารถเซตระบบเซลฟ์เช็คอินได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งนัดเจอให้กุญแจอะไรต่างๆหรือคอนโดอีกประเภทก็คือคอนโดที่ใช้รหัสในการเข้าห้องได้ก็คือให้รหัสห้องให้ลูกค้าไปและลูกค้าเขาก็สามารถใช้ในการเข้าห้องของตัวเองได้นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นคอนโดที่ง่ายต่อการนั้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีห้องอยู่แล้วที่อาจจะต้องใช้คีย์การ์ดในการขึ้นตึกแล้วก็ใช้กุญแจในการไขอะไรต่างๆเนี่ยถามว่าทำยังไงผมก็อาจจะอันล็อกตู้จดหมายเอาไว้วันก่อนที่แขกจะเข้าแล้วก็ใส่พวกกุญแจอะไรต่างๆเนี่ยไว้ในตู้จดหมายแล้วก็บอกอธิบายแขกว่าโอเคพอคุณไปถึงตึกปุ๊บให้คุณเข้าไปเปิดตู้จดหมายในตึกตรงนี้เพื่อที่จะเอาออกมาใช่ไหมครับเพื่อที่เอากุญแจออกมาเพื่อขึ้นห้องแล้วก็เขียนไว้ในเช็คอินอินสตรัคชั่นอะไรต่างๆว่าเขาจะต้องขึ้นห้องอะไรยังไงตรงไหนอันนั้นก็คือเรื่องที่1ทิ้งกุญแจไว้ในตู้จดหมายแล้วให้แขกเข้าไปหาเองวิธีที่2ก็คือฝากนิติเอาไว้นะซึ่งจริงๆการเช่าแบบนี้มันเป็นเช่ารายเดือนมันไม่ได้ผิดอะไรถ้าเกิดนิติคุยรู้เรื่องเราก็อาจจะบอกฝากนิติไว้ได้ว่าแบบโอเคเรามีลูกบ้านนะจะเข้ามาเวลานี้เวลานั้นเขาเข้ามาเบิกก็ให้บอกชื่ออาจจะให้โชว์เป็น ID เพื่อที่จะขอเบิกกุญแจขึ้นตึกไปแล้วเราก็เขียนบอก instruction เอาไว้ว่าให้ไปคุยกับนิติตรงไหนให้รายงานตัวยังไงเพื่อที่จะขึ้นไปนะนั่นก็เป็นวิธีที่2ครับวิธีที่3ก็คือต้องนัดเจอกันถ้าเกิดมันทำอะไรไม่ได้จริงๆก็คือเราต้องมีคนที่อยู่ที่เมืองไทยอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะรับลูกค้าให้เราได้ครับทีนี้เช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยมันแค่ให้กุญแจอย่างเดียวหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะจริงๆการเช็คอินเช็คเอาท์มันก็เป็นการ customer service อย่างหนึ่งให้เขาประทับใจคนคนนั้นอาจจะต้องอย่างน้อยพาเดินขึ้นตึกนิดนึงอธิบายว่าห้องเป็นยังไงสระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนฟิตเนสอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆเพราะนั้นคนเช็คอินเช็คเอาท์อีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราหาลูกค้า Airbnb ก็อาจจะต้องสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เพราะแขกเราก็จะเป็นฝรั่งซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแขกฝรั่งส่วนใหญ่เพราะนั้นคนที่จะมาเช็คอินเช็คเอาท์ให้เราเนี่ยก็ต้องมีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษได้ระดับหนึ่งก็เป็นอีกชาเลนจ์หนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคนเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยจะต้องเป็นคนจดมิเตอร์ไฟด้วยทีนี้มันก็อยู่ที่เพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆอยากจะปล่อยเช่าแบบ all inclusive เลยไหมลูกค้าจ่าย Airbnb มาตุ้มเดียวแล้วก็คือรวมค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลยในราคาเดียวถ้าเกิดทำอย่างนั้นก็อาจจะง่ายครับไม่จำเป็นต้องคิดมากเลยก็คือจะเซ็นเซลฟ์เช็คอินก็ได้หรือถ้าเกิดมีคนมารับก็อาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากมายก็แค่greeting แล้วก็พาเขาเข้าห้องอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะคิดค่าไฟแยกซึ่งห้องของผมทุกห้องเนี่ยก็คือคิดค่าไฟแยกก็อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของคนเช็คอินเช็คเอาท์ที่จะต้องพาเข้าไปถ่ายรูปมิเตอร์ไฟครับหรือถ้าเกิดคนที่ทำระบบเป็นเซลฟ์เช็คอินขึ้นมาเรื่องค่าไฟเนี่ยถ้าเกิดนิติเขาช่วยได้ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ควรจะช่วยได้ก็อาจจะฝากนิติให้ถ่ายรูปมิเตอร์ไฟในวันที่ลูกค้าเข้าหรือถ้าลูกค้าเขาอยากจะไปด้วยก็อาจจะบอกลูกค้าให้เข้ามาเจอนิติแล้วก็เดินไปด้วยกันอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็อยู่ที่ตึกแล้วว่านิติแต่ละตึกเฟรนลี่ขนาดไหนช่วยเราได้มากขนาดไหนนะครับเรื่องเช็คอินเช็คเอาท์ก็ตามนั้นครับต้องเป็นจะทำเป็นระบบเซลฟ์เช็คอินได้ก็จะง่ายที่สุดหรือถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องหาคนที่พอพูดภาษาอังกฤษได้และอีกหน้าที่หนึ่งของคนเซลฟ์ที่เช็คอินเช็คเอาท์ก็คือคนที่เข้าไปจดมิเตอร์ไฟ
ด้วยเพื่อที่จะคิดค่าไฟเขาต่างๆนานาทีนี้เข้ามาคุยเรื่องไฟนิดหนึ่งถามว่าแล้วอย่างนี้เราจะเก็บค่าไฟยังไงค่าไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากครับเพราะว่า Airbnb เนี่ยเราสามารถชาร์จเงินลูกค้าได้ผ่าน Airbnb โดยตรงได้เลยซึ่งในกรณีนี้เนี่ยค่าไฟเราก็อาจจะจดยูนิตแรกเริ่มต้นว่าโอเคเขาเข้ามายูนิตมันอยู่ที่ไหนพอเขาออกไปยูนิตเท่าไหร่แล้วเราก็คิดราคาขึ้นมาว่าเราจะชาร์จเงินราคายูนิตละเท่าไหร่กี่บาทอะไรก็ว่าไปนะฮะพอเราคำนวณออกมาได้โอเคใช้ไปสมมุติ200ยูนิตละ7 บาทปื้มออกมาได้ 1,400 เราก็ส่งมันนี่ request ผ่านทาง Airbnb ลูกค้าก็สามารถจ่ายค่าไฟผ่านทางแอป Airbnb ได้เลยหรือว่าเราจะขอให้ลูกบ้านเราทิ้งเป็นเงินสดเอาไว้ก็ได้อยู่ในตู้จดหมายถ้าเกิดเขาทำได้ก็ง่ายเราไปอีกระดับหนึ่งเรื่องต่อมาเรื่องสุดท้ายครับที่สำคัญมากกับการ manage ห้อง Airbnb จากต่างประเทศก็คือเรื่อง maintenance เรื่องการบำรุงรักษาเพราะแน่นอนครับลูกค้ามาอยู่เป็นเดือนเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายๆอย่างที่เราไม่คาดคิดจะว่าเป็นส้วมตันบ้างท่อตันบ้างน้ำไหลไม่ลงหรือมีแมงสาบมาหรือเขาอาจจะรายงานว่าทำไมเตาไม่ทำงานเครื่องซักผ้าไม่ทำงานอะไรต่างๆนานาครับที่เราอาจจะไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีทีมอยู่ที่เมืองไทยที่สามารถเข้าไปตอบโจทย์พวกนี้ได้ถามว่าโดยหลักๆแล้วหรือว่าแรกๆแล้วเนี่ยใครที่จะเป็นคนช่วยเราได้ง่ายที่สุดที่ตึกของคอนโดของเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีทีมช่างอยู่แล้วที่สามารถขึ้นมาตรวจสอบห้องให้ลูกบ้านของเราได้นะเราก็ใช้บริการตรงนี้ผ่านตึกก็จะเป็นอะไรที่ง่ายเราที่สุดนะซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยที่การทำเป็นรายเดือนเนี่ยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรายวันแล้วเราแอบทำผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยตึกเขาอาจจะไม่พอใจที่เรามาทำตรงนี้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีกับตึกเพราะเรื่องหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาจจะการทำความสะอาดเรื่องเช็คอินเช็คเอาท์หรือแม้แต่เรื่องบำรุงรักษาเนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งตึกให้เขาขึ้นมาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้เรานะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาใหญ่ๆจริงๆนะฮะที่อาจจะต้องซ่อมต้องมีการส่งช่างเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องมีคนอยู่เมืองไทยครับที่ช่วยดูให้เราได้หรืออย่างนึงก็คือมี Airbnb Management Company นะที่เขาจะสามารถเข้าไปดูตรวจสอบเรื่องอะไรพวกนี้ให้เราได้ที่เมืองไทยไม่อย่างนั้นก็ปวดหัวพอสมควรเลยถ้าเกิดจะต้องมาดีลกับเรื่องพวกนี้โทรหาช่างอะไรต่างๆให้ไปช่วยแก้ไขซ่อมบำรุงห้องโดยติดต่อผ่านทางต่างประเทศก็หลักๆ3เรื่องนี้แหละครับเรื่องการทำความสะอาดเรื่องการเมนเทนแนนซ์ห้องเรื่องการเช็คอินเช็คเอาท์ที่ถ้าเกิดเราอยากจะ manage ห้อง Airbnb ของเราที่เมืองไทยจากต่างประเทศเนี่ยเป็น3จุดที่ต้องคิดให้ดีครับแล้วก็คือมีแผนแล้วก็มีคนที่จะสามารถเป็นแบ็กอัพช่วยเราอยู่ที่เมืองไทยให้ได้พร้อมไม่อย่างนั้นถ้าเกิดปัญหาขึ้นมารับรองปวดหัวแน่นอนมีอีกข้อหนึ่งที่เป็นโบนัสที่ผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะต้องมีแน่นอนถ้าเกิดจะ manage Airbnb จากเมืองนอกก็คือเบอร์มือถือเมืองไทยนะเบอร์มือถือเมืองไทยทำยังไงผมแนะนำสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมใช้ eSIM นะก็คือผมซื้อเบอร์ AIS ที่เมืองไทยเอาไว้เป็นเบอร์เติมเงินปกตินี่แหละแล้วก็ทำมันเป็น eSIM อยู่ในมือถือของผมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือผมก็จะมี2เบอร์เป็น eSIM เป็นเบอร์ไทยเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์ของผมที่แคนาดาอีกเบอร์หนึ่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมี emergency หรือถ้าเกิดเราต้องโทรติดต่อประสานงานกับคนที่เมืองไทยเนี่ยเราก็สามารถใช้เบอร์เมืองไทยของเราโทรได้เลยจากมือถือของเราหรือเราก็จะสามารถได้รับ communication ในต่างๆเนี่ยในมือถือเราได้โดยตรงหรือแม้แต่ guest ที่อาจจะต้องมี emergency contact อะไรเงี้ยเราก็สามารถให้เบอร์เมืองไทยของเราไปได้เลยซึ่งเราจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตามแต่เขาก็สามารถติดต่อเราได้อาจจะแพงหน่อยแต่ก็เป็นวิธีที่เราสามารถใช้ในการ manage ห้องของเราจากต่างประเทศได้นะนี่ก็เป็นจุด overview หลักๆที่เพื่อนๆจะต้องคิดจะต้องมีก่อนที่จะ manage ห้อง Airbnb ที่เมืองไทยนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างประเทศแล้วสนใจอยากจะให้ผม manage ห้องที่เมืองไทยให้
ก็สามารถเปิดดู description ในวิดีโอนี้ได้ครับ ผมมี calendar invite อยู่ เพื่อนๆสามารถบุ๊กเวลามาคุยกับผมทางโทรศัพท์ได้เลยครับ หรือจะติดต่อผ่านมาทาง Instagram หรือส่งเมสเซจมาทาง Line ก็ได้นะก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ทานัน BNB ได้สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวคุยกันคลิปหน้าขอบคุณครับ